สาวๆด้วยนะครับผู้หญิงบางคนยังไม่กล้าลุกขึ้นมาเต้นยังไงครับพี่กลัวผู้ชายจะมองว่าโอ้โหแม่งเอ้ยเล่นมาจะจีบเขาหน่อยดูท่าเต้นมาหนึ่งจริงๆแล้วเราอย่าไปกลัวครับผมเราอย่าไปกลัวอย่าไปแค่พี่อย่าไปกลัวครับผมแรดแบบไม่เงียบจะดีกว่าพับเพียบแบบแรดครับผมเราต้องแรดแบบมีสไตล์เพื่อหาผู้ชายที่มีสตังค์เท่านั้นถูกต้องวันนี้เรามาถูกทางแล้วนะครับกับหน้าเวทีครับผมคำพูดที่ผมทายก็คืออุตมาริมาริอุตมาริมาริอุตมาริมาริ